ในเมืองเล็กที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและสายหมอกยามเช้านิดาหญิงสาววัย 28 ปีตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเธอลาออกจากงานประจำในกรุงเทพเพื่อกลับบ้านเกิดและเปิดร้านกาแฟที่ใช้ชื่อว่าต้นน้ำบนที่ดินผืนเล็กริมลำธารร้านกาแฟของนิดาไม่ได้ใหญ่โตแต่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเธอใช้สูตรลับของคุณยายที่เคยเปิดร้านกาแฟในสมัยก่อนสูตรนั้นไม่ใช่แค่ส่วนผสมของกาแฟที่พิเศษแต่ยังรวมถึงวิธีการคั่วและชงที่ต้องใช้ความประณีตนิดาตื่นเต้นแต่ก็กังวลเธอเตรียมทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่การตกแต่งร้านในสไตล์มินิมอลอุ่นไปจนถึงการจัดการเมนูต้นน้ำเน้นขายกาแฟคุณภาพสูงและของหวานที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นในเช้าวันนั้นมีลูกค้าประจำของตลาดในละแวกใกล้เคียงแวะมาอุดหนุนรวมถึงคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของทุกคนในร้านฟ้าผู้หญิงในชุดสูทสีกรมเข้มเดินเข้ามาในร้านเธอสูงโปร่งมีรอยยิ้มที่ดึงดูดสายตาฟ้าเป็นซีอีโอของบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงในกรุงเทพแต่เธอไม่ได้กลับมาที่บ้านเกิดเพียงเพื่อพักผ่อนขออเมริกาโน่แก้วหนึ่งค่ะน้ำเสียงของฟ้าดูนิ่งแต่มีเสน่ห์นิดารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเมื่อได้ยินแต่เธอก็จัดการชงกาแฟอย่างมั่นใจฟ้าชิมกาแฟและยิ้มกาแฟดีนะคะมีเอกลักษณ์มากน่าจะลองพัฒนาเป็นแบรนด์ใหญ่ได้เลยคำพูดนั้นทำให้นิดารู้สึกทั้งดีใจและสงสัยในเวลาเดียวกันเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครมองเห็นศักยภาพในสิ่งที่เธอทำแบบนี้หลังจากที่ฟ้าใช้เวลานั่งในร้านสักพักเธอเริ่มพูดคุยกับนิดาเกี่ยวกับชีวิตและธุรกิจฟ้าชมว่าไอเดียของนิดามีศักยภาพในการเติบโตและเล่าว่าเธอเคยต้องต่อสู้กับความล้มเหลวหลายครั้งก่อนจะสร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมาคุณรู้ไหมคะธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เริ่มต้นจากอะไรใหญ่โตแต่มันเริ่มจากความเชื่อในสิ่งเล็กๆที่คุณทำอยู่ตอนนี้ฟ้าพูดด้วยสายตาจริงจังนิดามองฟ้าด้วยความชื่นชมเธอรู้สึกเหมือนได้พบกับคนที่สามารถช่วยนำพาเธอไปสู่เส้นทางใหม่ถ้าคุณสนใจฉันมีคำแนะนำที่อาจช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวหน้าได้ฟ้าพูดพร้อมรอยยิ้มนิดาลังเลแต่ความมุ่งมั่นในสายตาของฟ้าทำให้เธอตัดสินใจรับฟังบทสนทนานั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ทั้งซับซ้อนและอบอุ่นและจะเปลี่ยนชีวิตของนิดาไปตลอดกาลหลังจากวันแรกที่ร้านกาแฟต้นน้ำเปิดตัวนิดายังคงวุ่นอยู่กับการปรับปรุงร้านเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นเธอจัดโต๊ะเก้าอี้ใหม่เพิ่มมุมอ่านหนังสือเล็กๆพร้อมประดับด้วยดอกไม้สดจากสวนข้างบ้าน2 วันต่อมาฟ้ากลับมาที่ร้านอีกครั้งคราวนี้ในชุดลำลองที่ดูแตกต่างจากวันก่อนเธอเดินเข้ามาพร้อมโน้ตบุ๊กในมือและสั่งลาเต้เย็นฉันหลงรักบรรยากาศที่นี่ฟ้าพูดขณะวางโน้ตบุ๊กบนโต๊ะที่มุมร้านมันเงียบสงบจนเหมาะกับการคิดอะไรใหม่ๆนิดารู้สึกประหลาดใจเธอไม่คาดคิดว่าฟ้าจะกลับมาอีกครั้งและยิ่งไม่คิดว่าฟ้าจะเลือกนั่งทำงานที่นี่หลังจากเสิร์ฟลาเต้เย็นนิดานั่งลงที่โต๊ะข้างๆพร้อมกับสมุดบันทึกเธออยากถามฟ้าเกี่ยวกับคำพูดที่ว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเริ่มจากความเชื่อในสิ่งเล็กๆคุณดูเหมือนมีประสบการณ์เยอะในเรื่องธุรกิจนิดาถามด้วยความสุภาพฟ้ายิ้มฉันเคยผ่านความล้มเหลวมาเยอะค่ะตอนเริ่มแรกไม่มีใครเชื่อว่าฉันจะทำอะไรได้สำเร็จแต่ฉันเชื่อว่าความคิดเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้นิดาสนใจทันทีเธอถามฟ้าเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ฟ้ากลายเป็นผู้บริหารในทุกวันนี้ฟ้าเล่าเรื่องการเริ่มต้นบริษัทของตัวเอง
ด้วยไอเดียที่ดูเป็นไปไม่ได้ในตอนแรกและการที่เธอต้องต่อสู้กับความสงสัยจากคนรอบข้างแล้วคุณล่ะทำไมถึงเลือกเปิดร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้ฟ้าถามกลับนิดาเล่าถึงความฝันที่อยากสร้างพื้นที่ที่ผู้คนรู้สึกสบายใจเหมือนได้หยุดพักจากความวุ่นวายเธอไม่ได้หวังจะทำให้ร้านใหญ่โตแต่แค่อยากให้มันเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากกลับมาฟ้าหัวเราะเบาๆความฝันของคุณเรียบง่ายแต่มีความหมายนี่แหละที่ทำให้มันน่าสนใจแล้วคุณล่ะคะนิดาถามด้วยความสงสัยอะไรที่คุณคิดว่าเป็นความฝันใหญ่ที่สุดในชีวิตฟ้าหยุดคิดก่อนตอบด้วยรอยยิ้มฉันอยากสร้างบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้จริงๆไม่ใช่แค่ธุรกิจที่ทำเงินแต่เป็นสิ่งที่มีผลกระทบในทางที่ดีการพูดคุยครั้งนี้ทำให้ทั้งสองรู้สึกถึงความคล้ายคลึงกันในความแตกต่างนิดามีความฝันที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งส่วนฟ้ามีเป้าหมายใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจเมื่อฟ้าออกจากร้านในวันนั้นนิดารู้สึกว่าเธอได้พบใครบางคนที่ไม่เหมือนใครคนที่ทำให้เธออยากลองมองโลกในมุมที่ต่างออกไปและสำหรับฟ้าร้านกาแฟเล็กๆที่เธอแวะเพียงเพราะบรรยากาศดีกลับกลายเป็นที่ที่ทำให้เธออยากกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนออกจากร้านฟ้าหันกลับมามองนิดาถ้าคุณสนใจฉันมีไอเดียที่น่าจะเหมาะกับร้านของคุณคำพูดนั้นทำให้นิดารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เธอก็ยังไม่รู้ว่ามันจะพาเธอไปสู่ทางไหนฟ้ากลับมาที่ร้านต้นน้ำในช่วงสายของวันเสาร์สวมชุดลำลองที่ดูสบายแต่ยังคงความมั่นใจและความสง่างามในแบบของเธอนิดากำลังง่วนอยู่กับการเช็ดโต๊ะแต่เมื่อเห็นฟ้าเดินเข้ามาเธออดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาวันนี้มีเวลาคุยเรื่องไอเดียไหมฟ้าถามพร้อมวางโน้ตบุ๊กลงที่โต๊ะเดิมนิดาพยักหน้าแม้ในใจจะเต้นแรงจากความตื่นเต้นเธอไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจใหญ่และการได้พูดคุยกับฟ้าก็เหมือนเปิดโลกใหม่หลังจากนั่งจิบกาแฟฟ้าเริ่มเล่าประสบการณ์ของตัวเองคุณรู้ไหมตอนที่ฉันเริ่มต้นฉันก็ไม่มีอะไรนอกจากความคิดฟ้าพูดขณะเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อแสดงภาพการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทเธอไอเดียที่ดูบ้าๆในตอนนั้นมันทำให้ฉันกลายเป็นตัวจริงในตลาดวันนี้นิดามองภาพที่ฟ้าเล่าให้ฟังอย่างตั้งใจเธอเห็นการจัดงานที่เรียบง่ายแต่สร้างผลกระทบใหญ่และฟ้ายังอธิบายถึงวิธีที่เธอใช้โซเชียลมีเดียให้กลายเป็นช่องทางหลักในการโปรโมทแล้วร้านคุณล่ะฟ้าถามเคยคิดไหมว่าจะทำให้มันเติบโตไปได้มากกว่านี้นิดาหยุดคิดเธอไม่เคยวางแผนขยายร้านเพราะเชื่อว่าความอบอุ่นของต้นน้ำอยู่ที่ความเล็กและความใกล้ชิดกับลูกค้าฟ้ายิ้มฉันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเปิดสาขาทั่วประเทศแต่คุณอาจเริ่มจากการสร้างเอกลักษณ์ให้แข็งแกร่งแล้วค่อยคิดต่อยอดเช่นการขายกาแฟแบบเดลิเวอรี่หรือโปรโมทผ่านโลกออนไลน์ฟ้าเสนอไอเดียเพิ่มเช่นการขายเมล็ดกาแฟสูตรพิเศษของร้านผ่านเว็บไซต์หรือการจัดคอร์สเวิร์กช็อปสอนชงกาแฟสำหรับคนที่สนใจนิดาเริ่มมองเห็นภาพที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนแต่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนิดาพูดด้วยความลังเลฟ้าหัวเราะเบาๆคุณคิดว่าฉันเคยทำธุรกิจตอนเริ่มไหมไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งเลยทุกอย่างเริ่มจากความเชื่อมั่นและความตั้งใจคุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้วคำพูดของฟ้าเปลี่ยนความรู้สึกในใจของนิดาเธอเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆและรู้สึกอยากลองก้าวออกจากกรอบเดิมที่เคยมี
ฟ้าขอให้ช่วยชงกาแฟพิเศษสำหรับเธอพร้อมทั้งสอนวิธีการชงนิดาตกลงอย่างง่ายดายและระหว่างที่ฟ้าดูเธอทำงานฟ้าก็ยิ้มออกมาคุณรู้ไหมสิ่งที่คุณทำคือศิลปะคุณแค่ต้องแสดงมันให้คนอื่นเห็นฟ้าพูดพร้อมจิบกาแฟแก้วใหม่นี่แหละจุดขายของคุณก่อนที่ฟ้าจะกลับเธอพูดประโยคที่กระตุ้นใจนิดาอีกครั้งคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในครั้งแรกแค่เริ่มต้นก็พอนิดารู้สึกเหมือนประตูบานใหม่ได้เปิดขึ้นเธอเริ่มคิดถึงการสร้างโซเชียลมีเดียสำหรับร้านและทดลองสิ่งใหม่ๆที่ฟ้าแนะนำและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่จะพานิดาไปสู่เส้นทางใหม่พร้อมกับแรงบันดาลใจที่เธอไม่เคยคาดคิดหลังจากฟ้ากลับไปนิดาเริ่มพิจารณาไอเดียที่ฟ้าเสนอแต่ทันทีที่เธอเริ่มคิดถึงการลงทุนเพิ่มความกลัวก็ถาโถมเข้ามาเธอคิดถึงเงินออมที่เหลืออยู่ไม่มากและความเสี่ยงที่จะเสียมันไปถ้าธุรกิจไม่สำเร็จเธออยากเชื่อในคำพูดของฟ้าแต่หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยคำถามวันต่อมาฟ้ามาที่ร้านอีกครั้งเธอสังเกตเห็นว่านิดาดูเคร่งเครียดคุณเป็นอะไรไปฟ้าถามขณะนั่งลงที่โต๊ะประจำนิดาถอนหายใจฉันกลัวว่าถ้าฉันเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่สำเร็จฉันจะเสียทุกอย่างที่ฉันสร้างมาฟ้านิ่งฟังก่อนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจคุณรู้ไหมทุกคนที่ทำสิ่งยิ่งใหญ่เคยกลัวความล้มเหลวมาก่อนแต่คุณต้องจำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบมันคือบทเรียนนิดาเปิดใจกับฟ้าว่าเงินทุนของเธอจำกัดมากเธอไม่รู้ว่าจะหาเงินจากที่ไหนมาลงทุนในสิ่งใหม่ฟ้าคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนยิ้มออกมางั้นเราก็เริ่มจากสิ่งที่คุณมีไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่มีฟ้าพูดคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในครั้งเดียวเริ่มจากเล็กๆแล้วค่อยๆขยายฟ้าช่วยนิดาวางแผนใหม่โดยเริ่มจากการใช้โซเชียลมีเดียโปรโมทร้านและขายเมล็ดกาแฟออนไลน์คุณไม่ต้องลงทุนเงินมากในตอนนี้ฟ้ากล่าวเริ่มจากการใช้สิ่งที่คุณมีอยู่เช่นสูตรกาแฟของครอบครัวและความอบอุ่นที่ร้านของคุณมอบให้ลูกค้าฟ้าแนะนำให้นิดาใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปมุมร้านและเมนูกาแฟแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเธอยังเสนอไอเดียจัดกิจกรรมเล็กๆในร้านเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่คุณเคยกลัวไหมตอนเริ่มธุรกิจครั้งแรกนิดาถามฟ้ายิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่นกลัวสิฉันกลัวทุกวันแต่ความกลัวมันเป็นตัวผลักดันถ้าคุณไม่ลองคุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณจะทำได้แค่ไหนคำพูดของฟ้าทำให้นิดารู้สึกมีกำลังใจแม้ความกลัวยังคงอยู่แต่เธอก็เริ่มมองเห็นว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีแต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในวันต่อมานิดาตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำของฟ้าเธอเริ่มถ่ายรูปกาแฟและมุมร้านพร้อมเขียนคำบรรยายที่แสดงถึงความอบอุ่นและความตั้งใจของเธอโพสต์ลงโซเชียลมีเดียพร้อมเปิดตัวโปรโมชั่นเล็กๆสำหรับลูกค้าใหม่และในเวลาไม่นานเธอเริ่มได้รับการตอบรับที่ดีในขณะเดียวกันฟ้าก็ยังคงเข้ามาให้กำลังใจและติดตามความคืบหน้าของนิดาทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นและฟ้าก็เริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างที่เธอไม่เคยมีมาก่อนความฝันของนิดากำลังเริ่มต้นแต่เส้นทางยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ต้องก้าวผ่านไปด้วยกันหลังจากที่ฟ้าสนับสนุนนิดาด้วยคำแนะนำที่ทำให้นิดามั่นใจมากขึ้นทั้งสองเริ่มวางแผนงานร่วมกันอย่างจริงจังเรามาเริ่มจากสิ่งพื้นฐานที่สุดก่อนฟ้ากล่าวพร้อมดึงกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา
และร่างเป็นตารางง่ายๆบนโต๊ะไม้ของร้านต้นน้ำนิดานั่งลงตรงข้ามเธอมองกระดาษที่เต็มไปด้วยตัวอักษรและเส้นที่ฟ้าเขียนอย่างประณีตฟ้าพยายามอธิบายวิธีการจัดการธุรกิจให้เข้าใจง่ายที่สุดธุรกิจของคุณมีความพิเศษตรงไหนฟ้าถามนิดาคิดอยู่พักหนึ่งก่อนตอบก็มันเป็นสูตรกาแฟที่ครอบครัวฉันใช้กันมาหลายรุ่นฟ้ายิ้มนั่นแหละคือเรื่องราวที่คุณต้องเล่าคุณรู้ไหมว่าแบรนด์ที่แข็งแรงที่สุดคือแบรนด์ที่มีเรื่องราวให้คนจดจำฟ้าอธิบายต่อว่าการสร้างแบรนด์ไม่ได้หมายถึงโลโก้หรือชื่อเท่ๆเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการส่งผ่านความรู้สึกและคุณค่าของธุรกิจไปถึงลูกค้าการตลาดไม่ได้เกี่ยวกับการขายแต่เกี่ยวกับการทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณสร้างฟ้าอธิบายขณะเปิดโน้ตบุ๊กที่เต็มไปด้วยข้อมูลสถิติเธอสอนนิดาถึงวิธีใช้โซเชียลมีเดียเช่นการเล่าเรื่องราวของร้านผ่านโพสต์การจัดกิจกรรมออนไลน์เช่นการแจกกาแฟฟรีสำหรับลูกค้าที่แชร์โพสต์ของร้านหรือแม้แต่การถ่ายวิดีโอสั้นๆที่แสดงวิธีชงกาแฟด้วยสูตรพิเศษคุณต้องทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขากำลังสนับสนุนสิ่งที่มีความหมายไม่ใช่แค่ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งฟ้าพานิดาวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายเล็กๆที่สามารถทำได้ในเดือนแรกเช่นเพิ่มยอดขายผ่าน Delivery และสร้างเพจร้านที่มีผู้ติดตามอย่างน้อย500 คนอย่าพยายามทำทุกอย่างในครั้งเดียวฟ้าเตือนโฟกัสที่สิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ดีและค่อยๆขยายมันออกไปนิดาเริ่มเรียนรู้ว่าการทำธุรกิจไม่ใช่แค่การขายแต่คือการจัดการและปรับตัวเธอจดทุกคำพูดของฟ้าลงในสมุดโน้ตที่เริ่มเต็มไปด้วยไอเดียในระหว่างที่ทั้งสองทำงานร่วมกันนิดาเริ่มเห็นอีกด้านของฟ้าที่แตกต่างจากภาพลักษณ์ผู้บริหารสาวมาสเท่ฟ้ามีความตั้งใจและความใส่ใจในรายละเอียดที่ทำให้นิดารู้สึกทึ่งคุณทำให้มันดูง่ายนิดาพูดขึ้นหลังจากฟ้าสอนวิธีคำนวณต้นทุนต่อแก้วฟ้าหัวเราะมันง่ายเมื่อคุณเข้าใจหลักการแต่คุณก็ทำให้ฉันเห็นสิ่งที่ฉันลืมไปว่าธุรกิจที่ดีเริ่มจากความใส่ใจในสิ่งเล็กๆหลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ร้านต้นน้ำเริ่มมีลูกค้าใหม่ที่มาจากการโปรโมทออนไลน์นิดาเริ่มมั่นใจมากขึ้นในสิ่งที่เธอทำนี่มันเหมือนความฝันเลยนิดาพูดขณะที่เธอชงกาแฟให้ฟ้าดื่มฟ้ารับแก้วกาแฟพร้อมยิ้มมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นถ้าคุณกล้าฝันใหญ่และทำมันทีละก้าวคุณจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนการทำงานร่วมกันของฟ้าและนิดาไม่ใช่แค่การสร้างธุรกิจแต่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองชีวิตของทั้งคู่หลังจากทำงานร่วมกันหลายสัปดาห์ฟ้ากับนิดาเริ่มคุ้นเคยกันมากขึ้นแม้ในตอนแรกฟ้าจะดูเหมือนผู้บริหารที่เข้มงวดแต่นิดากลับเริ่มมองเห็นความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่เช้าวันหนึ่งฟ้ามาที่ร้านต้นน้ำพร้อมถุงขนมจากร้านใกล้เคียงฉันเห็นคุณยุ่งกับงานทั้งวันไม่มีเวลากินข้าวเลยฟ้าพูดขณะวางถุงขนมลงบนโต๊ะลองนี่สิฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบนิดาแปลกใจเธอไม่คิดว่าฟ้าจะใส่ใจเรื่องเล็กๆแบบนี้ขอบคุณค่ะคุณนี่ใส่ใจดีจริงนิดากล่าวพร้อมรอยยิ้มในช่วงบ่ายวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งพูดคุยกันเรื่องการปรับเมนูใหม่ของร้านฟ้าเล่าเรื่องการเดินทางที่เธอเคยไปมาคุณรู้ไหมฉันเคยอยากเปิดร้านเล็กๆเหมือนคุณนี่แหละฟ้าพูดพร้อมหัวเราะเบาๆนิดาหยุดเขียนในสมุดโน้ตจริงเหรอคุณดูเหมาะกับการบริหารบริษัทใหญ่ๆมากกว่านะ
ฟ้ายิ้มแต่ในแววตาของเธอมีความเศร้าเล็กน้อยฉันเคยคิดว่าถ้าฉันทำอะไรที่มันเล็กและมีความหมายฉันอาจจะมีความสุขมากกว่านี้นิดาเริ่มรู้สึกว่าฟ้าก็เหมือนคนธรรมดาไม่ใช่แค่ผู้หญิงเก่งที่เธอเคยเห็นในวันหนึ่งฟ้าชวนให้นิดาพักผ่อนจากการทำงานและพาเธอไปเดินเล่นที่ตลาดกลางคืนคุณควรพักบ้างนะฟ้าพูดขณะเดินผ่านแผงขายของนิดาหัวเราะแต่ฉันชินกับการทำงานทั้งวันคุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอฟ้ามองนิดาและยิ้มเหนื่อยสิแต่ถ้าคุณได้ทำสิ่งที่คุณรักมันก็เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขคำพูดนั้นทำให้นิดารู้สึกอบอุ่นเธอเริ่มมองฟ้าในมุมที่แตกต่างออกไปในค่ำคืนหนึ่งหลังจากปิดร้านทั้งสองนั่งคุยกันเรื่องชีวิตนิดาเล่าเรื่องครอบครัวของเธอและความกดดันที่เธอต้องรับผิดชอบธุรกิจเล็กๆนี้ฉันไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวังนิดากล่าวขณะมองถ้วยกาแฟในมือฟ้านิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนคุณไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวหรอกนะถ้าคุณต้องการฉันจะช่วยคุณคำนั้นทำให้นิดารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่เคียงข้างเธอจริงๆหลังจากเวลาผ่านไปนิดาเริ่มสังเกตว่าเธอรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ฟ้าอยู่ใกล้แม้ฟ้าจะเป็นคนที่ดูมั่นใจและเก่งกาจแต่ก็มีมุมที่อ่อนโยนและทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยส่วนฟ้าเองก็เริ่มมองนิดาในมุมที่แตกต่างเธอชื่นชมความพยายามและความมุ่งมั่นของนิดาและเธอก็เริ่มรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนในคืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งมองดาวบนดาดฟ้าของร้านฟ้าพูดขึ้นเบาๆฉันไม่เคยเจอใครที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้มาก่อนนิดาหันมามองฟ้าคุณหมายถึงอะไรฟ้ามองนิดาด้วยสายตาที่ลึกซึ้งหมายถึงคุณนั่นแหละทั้งสองนิ่งเงียบในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงดาวความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเริ่มชัดเจนขึ้นแต่พวกเธอทั้งคู่ยังไม่กล้าก้าวข้ามเส้นของมิตรภาพช่วงเช้าของวันธรรมดาร้านต้นน้ำเต็มไปด้วยลูกค้าประจำแต่ในขณะเดียวกันนิดารู้สึกเหมือนกำลังแบกบางอย่างที่ใหญ่เกินไปเธอพยายามทำทุกอย่างที่ฟ้าแนะนำแต่กลับรู้สึกกดดันในทุกก้าวนิดาคุณลองดูแผนการตลาดนี้ที่ฉันเตรียมมาให้ฟ้าพูดพร้อมยื่นเอกสารชุดใหม่นิดารับไปด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าฉันจะลองดูค่ะฟ้าหยุดมองก่อนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังคุณโอเคหรือเปล่าฉันสังเกตว่าคุณดูเครียดนิดาพยักหน้าฉันโอเคค่ะแค่ยุ่งนิดหน่อยแต่ความเงียบระหว่างพวกเธอในตอนนั้นเต็มไปด้วยความไม่สบายใจนิดานั่งคนเดียวในร้านหลังจากปิดประตูในตอนเย็นเธอมองสมุดจดที่เต็มไปด้วยตัวเลขแผนงานและไอเดียที่ฟ้าให้มาเธอรู้ว่าฟ้าหวังดีแต่ทุกสิ่งที่ต้องทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบให้ต้องสมบูรณ์แบบฉันทำผิดหรือเปล่านิดาพูดกับตัวเองเบาๆฟ้าที่กลับมาหลังจากออกไปทำงานแวะมาที่ร้านต้นน้ำเพื่อเช็คความคืบหน้าเห็นนิดานั่งนิ่งๆอยู่ในมุมหนึ่งนิดาฟ้าเรียกเบาๆนิดาหันมาพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าฉันไม่แน่ใจว่าฉันทำสิ่งนี้เพื่อตัวเองหรือเพราะต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างฟ้านั่งลงข้างๆเธอฉันไม่ได้ตั้งใจจะกดดันคุณนะถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นฉันขอโทษนิดาหันมามองฟ้าฉันรู้ว่าคุณหวังดีแต่บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนคุณคิดว่าฉันต้องทำตามทุกอย่างที่คุณบอกฟ้านิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบฉันแค่อยากช่วยคุณแต่ฉันอาจจะเข้าไปยุ่งมากเกินไปจริงๆ
การสนทนานั้นทำให้ฟ้ารู้ตัวว่าเธออาจพยายามช่วยมากเกินไปจนกลายเป็นการบังคับในขณะเดียวกันนิดาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความฝันของเธอคืออะไรและเธอกำลังทำสิ่งนี้เพื่อใครฟ้าถอนหายใจบางทีฉันควรถอยกลับไปและให้คุณได้มีเวลาคิดเองนิดามองฟ้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณฉันไม่ได้อยากให้คุณไปไหนฉันแค่อยากหาสมดุลระหว่างคำแนะนำของคุณกับความเป็นตัวเองในวันถัดมาฟ้าตัดสินใจให้พื้นที่กับนิดามากขึ้นเธอเลิกส่งข้อความหรือโทรหานิดาบ่อยๆแต่ในใจของฟ้าเองก็รู้สึกเหงาส่วนทางนิดาแม้จะรู้สึกโล่งใจที่ได้เวลาคิดแต่เธอก็คิดถึงฟ้าและคำแนะนำที่ช่วยให้เธอเติบโตหลังจาก2-3 วันแห่งความห่างเหินฟ้ากลับมาที่ร้านต้นน้ำในช่วงบ่ายพร้อมของขวัญเล็กๆเป็นกระถางดอกไม้สีขาวฉันรู้ว่าคุณกำลังเครียดเลยอยากให้สิ่งนี้ไว้เป็นกำลังใจฟ้าพูดพร้อมรอยยิ้มนิดารับของขวัญด้วยความรู้สึกอบอุ่นขอบคุณค่ะฉันดีใจที่คุณกลับมาทั้งสองเริ่มต้นการพูดคุยใหม่คราวนี้ด้วยความเข้าใจและเคารพในพื้นที่ของกันและกันการขัดแย้งครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญทั้งฟ้าและนิดาเรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายแต่คือการสนับสนุนในแบบที่อีกฝ่ายต้องการหลังจากการพูดคุยครั้งล่าสุดฟ้าตัดสินใจกลับไปยังกรุงเทพเพื่อสสางงานบริษัทที่เธอทิ้งไว้หลายวันเธอใช้โอกาสนี้ทบทวนความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาส่วนทางนิดาหลังจากฟ้าไปเธอใช้เวลาทบทวนตัวเองในร้านกาแฟเล็กๆที่เงียบสงบความวุ่นวายภายในใจของเธอเริ่มสงบลงฟ้านั่งอยู่ในห้องประชุมใหญ่ของบริษัทท่ามกลางผู้บริหารระดับสูงแต่ใจของเธอกลับลอยไปถึงร้านต้นน้ำเธอเริ่มถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้มันทำให้ฉันมีความสุขจริงๆหรือเปล่าฟ้าเริ่มมองย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่เธอเคยมีความฝันเล็กๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจใหญ่โตเธออยากสร้างอะไรที่มีความหมายมากกว่าตัวเลขกำไรในบัญชีฟ้าหยิบสมุดโน้ตเล่มเก่าขึ้นมาเปิดดูมันเต็มไปด้วยไอเดียที่เธอเคยจดไว้ตอนเริ่มต้นทำงานเธอพบว่าเธอลืมความตั้งใจเดิมของตัวเองในอีกมุมหนึ่งนิดาเริ่มจัดการกับสิ่งที่เธอเคยกลัวเธอใช้เวลาวางแผนการตลาดด้วยตัวเองลองออกแบบเมนูใหม่และพูดคุยกับลูกค้าประจำเพื่อรับฟังความคิดเห็นฉันอาจไม่ได้เก่งเท่าฟ้าแต่ฉันก็มีวิธีของฉันเองนิดาคิดเธอค้นพบว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่มันคือการค่อยๆสร้างในแบบของตัวเองวันหนึ่งฟ้าตัดสินใจเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้านขณะนั่งมองเด็กๆวิ่งเล่นเธอพบว่าความสุขไม่ได้มาจากการไขว่คว้าสิ่งใหญ่เสมอไปฟ้าคิดถึงนิดาและร้านต้นน้ำเธอเริ่มเข้าใจว่าความฝันเล็กๆของนิดาไม่ใช่สิ่งที่เธอควรเปลี่ยนแปลงแต่เป็นสิ่งที่เธอควรสนับสนุนในแบบที่นิดาต้องการนิดาเริ่มลงมือทำสิ่งที่เธอเคยกลัวที่สุดนั่นคือการพูดในที่สาธารณะเธอจัดเวิร์กช็อปเล็กๆในร้านกาแฟเพื่อสอนลูกค้าเกี่ยวกับการทำกาแฟแบบพิเศษแม้เธอจะประหม่าในตอนแรกแต่เสียงปรบมือและรอยยิ้มของลูกค้าทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นฟ้าเรียนรู้ว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้หมายความว่ามันต้องเหมือนกับเธอส่วนนิดาเข้าใจว่าการพึ่งพาคนอื่นไม่ใช่ความอ่อนแอหลังจากใช้เวลาแยกกันฟ้าตัดสินใจกลับไปที่ร้านต้นน้ำเธอมาถึงในช่วงบ่ายวันหนึ่ง
และพบว่านิดากำลังเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าด้วยรอยยิ้มดูเหมือนคุณจะจัดการได้ดีนะฟ้าพูดพร้อมยิ้มนิดาหันมาฉันทำได้เพราะฉันมีคุณเป็นแรงบันดาลใจฟ้าและนิดาเรียนรู้ว่าการสนับสนุนกันและกันไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายแต่คือการช่วยให้แต่ละคนได้ค้นพบตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเสียงกระดิ่งประตูดังขึ้นในเช้าวันหนึ่งนิดาหันไปมองและพบฟ้ายืนอยู่ตรงนั้นในมือเธอถือกล่องเล็กๆใบหน้ามีรอยยิ้มอบอุ่นฉันเอานี่มาให้ฟ้าพูดพร้อมยื่นกล่องให้นิดารับมันมาเปิดดูเป็นเครื่องบดกาแฟแบบพกพาขอบคุณค่ะสวยมากเลยนิดายิ้มแต่ทำไมถึงเลือกสิ่งนี้ฟ้ายิ้มบางมันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่เครื่องบดเล็กๆนี้อาจไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีมันจะสร้างสิ่งที่มีค่าขึ้นมาได้หลังจากร้านปิดในวันนั้นฟ้ากับนิดานั่งคุยกันในมุมเงียบของร้านฉันอยากขอโทษฟ้าเริ่มฉันอาจจะพยายามผลักดันคุณมากเกินไปจนลืมไปว่าความฝันของคุณคืออะไรนิดายิ้มบางฉันก็ผิดเหมือนกันฉันอาจจะรับทุกอย่างโดยไม่พูดว่าฉันต้องการอะไรฟ้าพยักหน้างั้นเราลองปรับกันดูดีไหมฉันจะไม่บอกว่าคุณต้องทำอะไรแต่ฉันจะอยู่ข้างๆคุณเวลาที่คุณต้องการคำแนะนำแล้วคุณล่ะฟ้าคุณยังคงอยากช่วยฉันอยู่หรือเปล่าฟ้ายิ้มถ้าคุณอยากให้ฉันอยู่ฉันก็จะอยู่ในวันถัดมาทั้งสองเริ่มทำงานร่วมกันอีกครั้งแต่คราวนี้มีวิธีที่แตกต่างออกไปฟ้าไม่ได้เสนอแผนการตลาดที่ซับซ้อนแต่เธอช่วยนิดาทำการสำรวจลูกค้าในร้านเพื่อค้นหาว่าลูกค้าชอบอะไรมากที่สุดนิดาเริ่มกล้าพูดสิ่งที่เธอคิดฉันอยากเพิ่มเมนูขนมไทยที่เข้ากับกาแฟฟ้าช่วยหาวิธีทำให้มันเกิดขึ้นอย่างง่ายๆฟ้าค้นพบว่าการสนับสนุนคนอื่นไม่ได้หมายความว่าต้องควบคุมทุกอย่างและนิดาก็เรียนรู้ว่าการเปิดรับความคิดเห็นไม่ได้ทำให้เธอสูญเสียตัวตนทั้งสองตัดสินใจทดลองจัดกิจกรรมพิเศษในร้านต้นน้ำเช่นบ่ายวันศุกร์แห่งความอบอุ่นซึ่งเป็นกิจกรรมที่ลูกค้าสามารถมาแลกเปลี่ยนไอเดียและเรื่องราวชีวิตกันฟ้าช่วยจัดระบบการลงทะเบียนและโฆษณาออนไลน์ส่วนนิดารับหน้าที่สร้างบรรยากาศอบอุ่นในร้านกิจกรรมนี้ได้รับความนิยมเกินคาดลูกค้าประจำหลายคนเริ่มกลายเป็นเพื่อนกันและร้านต้นน้ำก็กลายเป็นมากกว่าร้านกาแฟมันกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนในขณะที่กิจกรรมดำเนินไปฟ้ากับนิดาเริ่มเข้าใจและเคารพกันมากขึ้นคุณรู้ไหมตอนที่ฉันคิดถึงการกลับมาที่นี่ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉันกลับมาฟ้าพูดขณะนั่งดื่มกาแฟกับนิดาหลังปิดร้านฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนิดาตอบฉันดีใจที่คุณอยู่ตรงนี้เพราะฉันรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่เพื่อเปลี่ยนแปลงฉันแต่คุณอยู่เพื่อสนับสนุนฉันเช้าวันหนึ่งนิดาตื่นขึ้นมาพร้อมข้อความในโทรศัพท์จากฟ้าร้านต้นน้ำติด1 ใน 5ร้านกาแฟที่ต้องมาเยือนในเมืองจากบทความในเว็บไซต์ท่องเที่ยวชื่อดังนิดาอ้าปากค้างอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมาเธอรีบเปิดเว็บไซต์และพบภาพถ่ายของร้านพร้อมคำชมที่เต็มไปด้วยความประทับใจเช่นกาแฟหอมกรุ่นและมีเอกลักษณ์เจ้าของร้านน่ารักและใส่ใจในรายละเอียดบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านหลังที่2หลังจากบทความเผยแพร่ร้านต้นน้ำก็เต็มไปด้วยผู้คนทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่ที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศที่เคยอ่านในบทความ
นิดาแทบไม่เชื่อสายตาเธอเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวมานั่งจิบกาแฟพร้อมถ่ายรูปเก็บไว้ฟ้าซึ่งอยู่ในร้านวันนั้นช่วยจัดการดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่คุณพร้อมสำหรับยุคใหม่ของร้านต้นน้ำหรือยังฟ้าถามด้วยรอยยิ้มฉันยังตื่นเต้นอยู่เลยนิดาตอบแต่ฉันก็พร้อมจะลองไม่กี่วันต่อมานิดาได้รับจดหมายจากนักชิมกาแฟชื่อดังที่แวะมาที่ร้านโดยไม่แจ้งล่วงหน้ากาแฟของคุณไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่มันคือศิลปะจดหมายนั้นไม่เพียงแต่สร้างความภูมิใจให้กับนิดาแต่ยังช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือของร้านในสายตาของผู้คนในชุมชนแต่ความสำเร็จที่มากขึ้นก็นำมาซึ่งความท้าทายนิดาต้องเผชิญกับปัญหาเช่นการจัดการวัตถุดิบที่เริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการการต้องเพิ่มพนักงานในร้านเพื่อช่วยดูแลลูกค้าฟ้ากลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญเธอช่วยนิดาวางระบบใหม่เช่นการจัดการสต็อกการอบรมพนักงานและการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความสำเร็จมาพร้อมกับความรับผิดชอบฟ้ากล่าวแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำมันคนเดียวนิดาตัดสินใจใช้รายได้ส่วนหนึ่งจากความสำเร็จของร้านมาจัดกิจกรรมให้กับชุมชนเช่นการสอนเด็กในพื้นที่เกี่ยวกับการทำกาแฟและการบริจาคอาหารให้กับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุกิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ร้านต้นน้ำเป็นที่รักของชุมชนมากขึ้นแต่ยังช่วยเติมเต็มความฝันของนิดาที่อยากเห็นธุรกิจของเธอมีผลกระทบที่ดีต่อคนรอบตัวคือหนึ่งหลังจากลูกค้าคนสุดท้ายออกจากร้านนิดาและฟ้านั่งลงด้วยกันคุณคิดว่าตอนนี้ร้านต้นน้ำสำเร็จหรือยังฟ้าถามฉันว่าใช่แต่ความสำเร็จของฉันไม่ใช่ตัวเลขยอดขายนิดาตอบมันคือการที่ฉันได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าได้เห็นชุมชนมีความสุขและได้รู้ว่าฉันสามารถทำสิ่งที่รักได้โดยไม่สูญเสียตัวเองฟ้าพยักหน้างั้นก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้ววันหนึ่งฟ้ากลับมาที่ร้านต้นน้ำพร้อมข่าวใหญ่ฉันได้พูดคุยกับเจ้าของห้างดังในกรุงเทพพวกเขาสนใจให้คุณเปิดร้านสาขาในพื้นที่พิเศษของห้างฟ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นนิดานิ่งไปชั่วครู่เธอไม่คิดว่าโอกาสแบบนี้จะเข้ามาเร็วขนาดนี้แต่มันจะยังเป็นต้นน้ำไหมล่ะถ้าไปอยู่ในห้างใหญ่แบบนั้นนิดาถามสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวลมันจะเป็นต้นน้ำในแบบที่คุณต้องการฟ้าย้ำไม่มีใครบังคับคุณได้คุณจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างฟ้าพานิดาเดินชมพื้นที่ในห้างที่เสนอให้ร้านกาแฟสไตล์อบอุ่นจะตั้งอยู่ท่ามกลางร้านหรูหราและแบรนด์ใหญ่มันอาจจะดูแตกต่างแต่ฉันเห็นโอกาสฟ้ากล่าวคุณสามารถแสดงให้คนในเมืองหลวงเห็นว่าธุรกิจเล็กๆก็มีคุณค่าได้นิดาหลับตานึกถึงร้านต้นน้ำที่บ้านเกิดบรรยากาศอุ่นใจเสียงหัวเราะของลูกค้าและความเป็นกันเองเธอรู้สึกกลัวว่าทั้งหมดนี้อาจสูญหายไปกลับมาที่ร้านนิดาจัดประชุมเล็กๆกับกลุ่มลูกค้าประจำและชุมชนเธอเล่าเรื่องโอกาสที่ได้รับและความลังเลในใจถ้าคุณไปเปิดสาขาในเมืองหลวงร้านที่นี่จะเปลี่ยนไปไหมลูกค้าคนหนึ่งถามฉันสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเอกลักษณ์ของต้นน้ำไม่ว่าที่ไหนก็ตามนิดาตอบฟ้าช่วยคิดแผนที่นิดาจะสามารถรักษาเอกลักษณ์ของร้านไว้เช่นการนำวัตถุดิบจากบ้านเกิดไปใช้ในร้านสาขาการออกแบบร้านให้มีความอบอุ่นแบบดั้งเดิมการจัดกิจกรรมเล็กๆเพื่อสานต่อความเชื่อมโยงกับลูกค้า
คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งสิ่งที่คุณรักเพียงแค่พามันไปให้คนอื่นเห็นในวงกว้างขึ้นฟ้ากล่าวหลังจากคิดทบทวนอยู่นานนิดาตัดสินใจลองเสี่ยงดูฉันอยากให้ร้านต้นน้ำมีความหมายกับคนอื่นเหมือนที่มันมีความหมายกับฉันนิดาบอกฟ้าด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฟ้ายิ้มคุณกำลังทำสิ่งที่ริชาร์ดแบรนสันมักพูดถึงคือการลองทำสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำได้นิดาและฟ้าร่วมกันวางแผนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดพวกเขาเลือกทีมงานที่เชื่อในแนวคิดเดียวกันและเดินหน้าเตรียมเปิดร้านต้นน้ำในเมืองหลวงถ้ามันไม่ได้ผลละนิดาถามฟ้าในคืนก่อนจะเซ็นสัญญาก็แค่เรียนรู้และกลับมาที่จุดเริ่มต้นฟ้าตอบพร้อมรอยยิ้มไม่มีอะไรผิดในการลองร้านต้นน้ำสาขาใหม่ในกรุงเทพเปิดตัวด้วยความหวังอันยิ่งใหญ่ฟ้าจัดงานเปิดตัวอย่างหรูหรามีแขกผู้มีชื่อเสียงและสื่อมวลชนเข้าร่วมเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะความพยายามของคุณฟ้าพูดกับนิดาในระหว่างงานนิดายิ้มแต่ลึกๆในใจเธอรู้สึกว่าบางสิ่งขาดหายไปร้านต้นน้ำสาขาใหม่นี้ดูหรูหราแต่เธอไม่มั่นใจว่ามันยังเป็นต้นน้ำที่เธอรักหรือเปล่าในช่วงแรกร้านได้รับความสนใจจากคนในเมืองหลวงแต่ลูกค้าส่วนใหญ่กลับมองว่าร้านเป็นเพียงอีกหนึ่งร้านกาแฟหรูในห้างกาแฟอร่อยนะแต่บรรยากาศก็เหมือนร้านอื่นๆลูกค้าคนหนึ่งพูดคำพูดนั้นติดอยู่ในใจนิดาเธอเริ่มสังเกตว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้สัมผัสถึงความอบอุ่นและเอกลักษณ์ที่เธอตั้งใจสร้างฟ้าสังเกตเห็นความกังวลของนิดาเธอถามตรงๆว่าคุณคิดว่ามีอะไรผิดพลาดนิดาถอนหายใจฉันว่าฉันทำให้ร้านนี้ห่างไกลจากความเป็นต้นน้ำมากเกินไปฉันพยายามตามใจตลาดจนลืมว่าร้านนี้ควรเป็นตัวแทนของฉันฟ้านิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องผิดแต่บางครั้งการรักษาตัวตนสำคัญกว่าการปรับตัวให้เข้ากับทุกคนนิดาตัดสินใจทำบางอย่างที่ดูบ้าบิ่นเธอลดความหรูหราของร้านลงเปลี่ยนการตกแต่งให้มีความเรียบง่ายและอบอุ่นเหมือนร้านต้นน้ำที่บ้านเกิดเธอยังเริ่มพูดคุยกับลูกค้าด้วยตัวเองเหมือนที่เธอทำในร้านเดิมและแบ่งปันเรื่องราวของเธอผ่านป้ายเล็กๆในร้านต้นน้ำเป็นมากกว่าร้านกาแฟมันคือบ้านเล็กๆที่เป็นความฝันของคนตัวเล็กๆอย่างฉันลูกค้าเริ่มเข้าใจถึงความหมายของร้านมากขึ้นและพวกเขาชื่นชมความจริงใจที่นิดาแสดงออกมาร้านนี้มีอะไรบางอย่างที่พิเศษมันไม่เหมือนร้านกาแฟหรูทั่วไปลูกค้าประจำคนใหม่พูดนิดาเริ่มเห็นว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่การได้รับความนิยมแต่มันคือการที่ร้านของเธอสามารถสร้างความหมายให้กับคนที่เข้ามาคืนหนึ่งนิดาและฟ้านั่งคุยกันหลังร้านปิดฉันคิดว่าฉันล้มเหลวนิดาพูดคุณไม่ได้ล้มเหลวคุณเรียนรู้ต่างหากฟ้าตอบความล้มเหลวที่แท้จริงคือการไม่ยอมปรับปรุงตัวเองเลยหลังจากพบปัญหานิดาพยักหน้าคุณพูดถูกฉันไม่เสียใจที่ได้ลองแต่ฉันดีใจที่ได้กลับมารักษาตัวตนของฉันนิดาเริ่มเห็นภาพชัดว่าความสำเร็จของเธอสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้เธอเริ่มต้นโครงการเล็กๆเพื่อช่วยเหลือชุมชนเช่นสนับสนุนผู้หญิงที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจฟ้าฉันมีความคิดนิดาเปิดประเด็นระหว่างที่ทั้งสองกำลังนั่งดื่มกาแฟหลังร้านว่ามาเลยฟ้าตอบพลางจิบกาแฟฉันอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยคนในชุมชนนี้อย่างเช่นให้ทุนสำหรับผู้หญิงที่อยากทำธุรกิจเล็กๆฟ้าหรี่ตาเล็กน้อยไอเดียดีนะแต่คุณคิดหรือยังว่ามันจะใช้เงินเท่าไหร่
และผลกระทบจะเป็นยังไงนิดาขมวดคิ้วคุณจะจริงจังไปไหนฉันแค่อยากเริ่มจากเล็กๆฟ้าหัวเราะก็ต้องจริงจังสิเราไม่ได้แค่ทำเพื่อโชว์แต่เราต้องมั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงการถกเถียงระหว่างทั้งสองเริ่มเข้มข้นนิดาไม่พอใจที่ฟ้าทำให้เรื่องซับซ้อนเกินไปขณะที่ฟ้ารู้สึกว่านิดายังไม่พร้อมรับมือกับปัญหาใหญ่คุณน่าคิดแต่จะทำใหญ่จนลืมว่าบางครั้งเราต้องเริ่มจากใจนิดาว่าฟ้าตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังและคุณก็คิดแต่จะตามความรู้สึกจนลืมมองภาพรวมธุรกิจไม่ใช่แค่ความตั้งใจดีนะมันต้องมีแผนทั้งสองเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่ฟ้าจะถอนหายใจโอเคเราอาจมองต่างกันแต่ถ้าเป้าหมายคือช่วยคนฉันจะช่วยคุณคิดวิธีที่เป็นไปได้นิดายิ้มบางๆขอบคุณนะฉันอาจโวยวายไปหน่อยคุณโวยวายได้แต่มันน่ารักฟ้าหยอดนิดาหน้าแดงพอเลยฉันจริงจังอยู่ฟ้าช่วยนิดาวางแผนอย่างละเอียดทั้งเรื่องเงินทุนการเลือกกลุ่มเป้าหมายและการวัดผลโครงการทั้งสองเปิดตัวโครงการในงานเล็กๆที่ร้านต้นน้ำวันนี้เรามาที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อฉลองความสำเร็จของร้านต้นน้ำแต่เพื่อแบ่งปันความสำเร็จนั้นให้กับคนอื่นนิดากล่าวในงานผู้หญิงในชุมชนหลายคนได้รับโอกาสจากโครงการนี้และเริ่มสร้างธุรกิจเล็กๆของตัวเองหลังจากงานจบนิดาและฟ้านั่งมองดวงจันทร์ที่ระเบียงร้านวันนี้คุณเก่งมากฟ้าชมฉันทำได้ก็เพราะคุณช่วยต่างหากนิดาตอบด้วยรอยยิ้มฟ้าสายหัวไม่ใช่เลยคุณมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ฟ้าแค่ช่วยชี้ทางนิดามองฟ้าด้วยสายตาอบอุ่นฉันโชคดีจริงๆที่มีคุณอยู่ในชีวิตฟ้าขยับเข้ามาใกล้ฟ้าก็โชคดีที่มีคุณอยู่คุณทำให้ฟ้าเชื่อว่าการใช้ความมั่งคั่งเพื่อสร้างความหมายให้ชีวิตมันมีค่าทั้งสองหัวเราะเบาๆและกุมมือกันใต้แสงจันทร์หลังจากผ่านทุกอุปสรรคทั้งสองเริ่มตระหนักว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความสำเร็จหรือเงินทองแต่จากการยืนเคียงข้างและสนับสนุนกันในทุกช่วงเวลาในเย็นวันหนึ่งนิดาและฟ้านั่งอยู่ที่ระเบียงร้านต้นน้ำมองแสงไฟจากตัวเมืองที่สะท้อนบนผิวน้ำฟ้าคุณเคยคิดไหมว่าทำไมเราถึงมาถึงจุดนี้ได้นิดาถามพร้อมรอยยิ้มบางฟ้าหยิบถ้วยกาแฟขึ้นมาเพราะผมเก่งและหล่อด้วยนิดาหัวเราะเสียงดังคุณเนี่ยนะหล่อโอเคค่ะทักทายกระจกบ้างไหมฟ้าแกล้งทำหน้าหงอยโหคุณนี่ค่ากำลังใจฟ้าเลยนะก็คุณเล่นอวดตัวเองก่อนนิดาตอบพลางยื่นขนมเค้กให้ฟ้ากัดเค้กคำหนึ่งและทำหน้าคิดหนักนี่มันอะไรกันเค้กนี้ทำไมมันหวานน้อยเพราะฉันรู้ว่าคุณหวานพออยู่แล้วนิดาหยอดกลับพร้อมยิ้มเจ้าเล่ห์ฟ้าหัวเราะโหฟ้าไม่รู้จะซึ้งหรือจะลุกหนีดีนิดาหัวเราะเบาๆแค่ซึ้งก็พอขอย่าลุกหนีเลยไม่งั้นฉันจะไปตั้งโต๊ะขายกาแฟหน้าออฟฟิศคุณทุกเช้าดีเลยค่ะจะได้ไม่ต้องซื้อกาแฟที่รสชาติไม่ถึงใจอีกฟ้าตอบพร้อมยื่นมือไปขยี้หัวนิดาหลังจากหัวเราะกันไปสักพักฟ้าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังนิดาคุณรู้ไหมว่าฟ้าไม่ได้รักคุณเพราะคุณเก่งแค่ไหนหรือเพราะธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนิดามองฟ้าด้วยสายตาสงสัยแล้วเพราะอะไรล่ะฟ้ายิ้มบางๆเพราะคุณเป็นคุณคนที่มุ่งมั่นแม้จะล้มก็ยังลุกคนที่กล้าฝันและยังไม่ลืมว่าฝันนั้นเริ่มจากความสุขของตัวเองนิดายิ้มกว้างขึ้นแล้วคุณล่ะฟ้าทำไมฉันถึงรักคุณฟ้าแกล้งทำหน้าคิดเพราะฟ้าเก่งหล่อและ
นิดาขัดขึ้นพอเลย ฉันจะพูดเองค่ะเพราะคุณไม่เคยปล่อยให้ฉันรู้สึกว่าฉันเดินคนเดียว ทั้งสองกุมมือกันและมองออกไปยังแม่น้ำที่เงียบสงบ รู้ไหมฟ้าพูดเบาๆบางทีชีวิตไม่ได้ต้องการแค่ความสำเร็จหรือเงินทองแต่ต้องการคนที่เรารักคนที่พร้อมจะอยู่กับเราทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีนิดาพยักหน้าและคนที่พร้อมจะหัวเราะกับมุกแป๊กๆของเราด้วยฟ้าหัวเราะเบาๆงั้นเราก็เหมาะกันมากเลยนะก็ใช่นะสินิดาตอบพร้อมหัวเราะหลังจากประสบความสำเร็จทั้งในธุรกิจและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างฟ้าและนิดาตัดสินใจเริ่มโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันเวิร์กช็อปสำหรับผู้หญิงที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆในชุมชนเย็นวันหนึ่งหลังจากเตรียมงานเปิดตัวโปรเจกต์ฟ้าและนิดานั่งพักผ่อนอยู่บนระเบียงร้านต้นน้ำไฟดวงเล็กๆที่แขวนเรียงรายรอบระเบียงส่องประกายอบอุ่นนิดาฟ้าหันมามองพร้อมรอยยิ้มคุณรู้ไหมว่าเราเหมือนคนแก่ที่นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วพูดถึงอดีตจริงเหรอนิดายิ้มพลางยกถ้วยชาสมุนไพรขึ้นดื่มแต่คุณน่าจะเป็นคนแก่ที่ชอบแอบขโมยเค้กมากกว่าฟ้าหัวเราะเอาโดนจับได้อีกแล้วเหรอฉันเห็นนะตอนที่คุณหยิบเค้กช็อกโกแลตชิ้นนั้นนิดาทำหน้าเข้มระวังนะฉันจะเขียนชื่อคุณในสมุดบัญชีร้านงั้นก็เพิ่มหัวใจไว้ข้างชื่อฟ้าด้วยนะฟ้าพูดพลางขยับตัวเข้าใกล้นิดาฟ้ายื่นมือไปจับมือนิดาสายลมเย็นพัดเบาๆทำให้ผ้าพันคอของนิดาปลิวเล็กน้อยฟ้าหยิบผ้าพันคอขึ้นมาและจัดให้เข้าที่รู้ไหมฟ้ากระซิบเบาทุกครั้งที่เรามองพระอาทิตย์ตกด้วยกันฉันรู้สึกเหมือนเราเริ่มต้นใหม่ทุกวันนิดาหันมามองฟ้าด้วยสายตาที่เปล่งประกายฟ้าคุณทำให้ฉันรู้ว่าความรักคือการมีใครสักคนที่ทำให้เรากล้าเป็นตัวเองฟ้ายิ้มและค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทั้งสองจ้องตากันชั่วครู่ก่อนที่ฟ้าจะโน้มตัวเข้าจูบอย่างแผ่วเบาความอบอุ่นและความอ่อนโยนในจูบครั้งนี้เหมือนสายลมที่พัดผ่านใจหลังจากจูบนิดาหัวเราะเบาๆคุณนี่ชอบทำอะไรที่คาดไม่ถึงเสมอนั่นล่ะคือเสน่ห์ของฟ้าฟ้าตอบพร้อมยักคิ้วแต่คุณต้องรู้ไว้นะนิดาเอียงคอมองถ้าฉันจะรักคุณต่อไปคุณต้องเลิกขโมยเค้กของร้านฉันฟ้าหัวเราะลั่นโอเคแต่ถ้าเค้กช็อกโกแลตหมดคุณต้องทำเพิ่มให้ฉันนะข้อตกลงสำเร็จนิดาตอบพร้อมยิ้มกว้างทั้งสองหัวเราะและมองดูกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายความฝันและเสียงหัวเราะก่อนนอนเธอเดินเข้ามาในวันที่ใจว่างเปล่าเหมือนลมที่พัดเบาเติมเต็มวันวานที่ขาดหายกาแฟที่หอมละมุนเหมือนสายตาเธอที่ส่งมาแค่เพียงได้สบตาโลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปเธอทำให้ฉันกล้าฝันในวันที่ทุกอย่างดูไกลเกินไปเธอเติมเต็มด้วยความหมายรักที่เขียนขึ้นใหม่ด้วยหัวใจเมื่อรักเขียนฝันขึ้นมาใหม่บนหน้ากระดาษชีวิตที่เคยว่างเปล่าจับมือเธอไปพร้อมกันทุกวันคือวันที่มีความหมายแค่มีเธออยู่ข้างกายฝันทุกฝันก็กลายเป็นจริงโลกของฉันมีแค่คำว่ากลัวและลังเลเธอคือแสงนำทางเติมไฟที่ฉันเคยขาดหายไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเราจะปีนไปด้วยกันทุกก้าวบนเส้นทางจะเขียนมันด้วยความรัก
ทำให้ฉันกล้าฝันในวันที่ทุกอย่างดูไกลเกินไปเธอเติมเต็มด้วยความหมายรักที่เขียนขึ้นใหม่ด้วยหัวใจเมื่อรักเขียนฝันขึ้นมาใหม่บนหน้ากระดาษชีวิตที่เคยว่างเปล่าจับมือเธอไปพร้อมกันทุกวันคือวันที่มีความหมายแค่มีเธออยู่ข้างกายฝันทุกฝันก็กลายเป็นจริงไม่ว่าฝนจะตกหรือฟ้าจะมืดมนแค่มีเธอที่นี่ฉันก็พร้อมจะไปต่อเขียนเรื่องราวด้วยรักให้ฝันนั้นงดงามไม่มีสิ่งใดจะขวางเราได้เมื่อรักเขียนฝันขึ้นมาใหม่บนหน้ากระดาษชีวิตที่เคยว่างเปล่าจับมือเธอไปพร้อมกันทุกวันคือวันที่มีความหมายแค่มีเธออยู่ข้างกายฝันทุกฝันก็กลายเมื่อรักเขียนฝันให้เราเป็นเหมือนดังเพลงบทเพลงที่ไม่มีวันจางหายเขียนมันต่อไปด้วยรักที่ไม่มีจบลง